พี่น้องเอ้ยมาตกคักตกแน่ธนบัตรอยู่เซนูพี่น้องเอ้ยตกบ่เห็นหยังเลยบาทข่าวทางบ้านโคกและบาทมาดูเลยทางแล้วบาทอ๋อห่างจากแจ้งอยู่เนาะแถวนั้นเนาะแจ้งน้อย กำลังไหลไปได้บ่กำลังไหลไปไปไหลแล้วพ่อใหญ่เอ้ยปล่อยไปได้มันอยากหมื่นได้แถวนี้หมื่นมาหากันไหนถ้ามันผู้ไหลละล่มบาทเนี่ยบ่อันนี้น่ะเพิ่นพากันลงรถแล้วก็ย่างซุกเอาแล้วบ่เห็นได้นี่เพิ่นบ่ได้ล่มน่ะไปถ่ายเป็นไงไปวิทย์ก่อนแต่วันนี้เพราะหมู่นี่มันรึกแต่ใดมาได้นี่นะแล้วย่างแล้วเยอะแล้วย่างเอาน่ะแล้วย่างเอาแบบว่าบ้าตัวนี้เนี่ยหมองเลงอ่ะไปเนาะโอ้ยน่ะหมื่นได้บาทตู่เอ้ยได้ละบาทปล่อยไปได้เดียวพระราชไปถึงแล้วพระราชเลยได้ดิแล้วเนาะไปลูกไปปึ๊บมาขึ้นตามหลังเอ้ยลูกไปเอานี่พ่อลูกตะกร้าพ่อมาติดโคบาทนี่พี่น้องเอ้ยน้ำเต็มให้หน้าบาทบูเปิ้นวนเนาะให้หน้าเราคุณแจ็คได้ไว้วันไหนค่อยให้หน้าเปล่งไว้แล้วที่หน้าให้หน้าใหญ่เรามาอุ้ยยังไงนี่เดี๋ยวดูผ้าเหลือบนี่เจอพี่น้องเอ้ยมาตกคักตกแน่ธนบัตรอยู่เซนูพี่น้องเอ้ยตกบ่เห็นหยังเลยบาทเจอพอดีว่าออกมาส่งอานนท์เนาะป่าลุงเลยออกมาส่งอานนท์มาเฮียนแล้วนึกว่าเพิ่นสิห้วยไปหน้าบัดแห้งๆไปหน้าบัดนี้เนาะที่เขาอยู่เซโนพี่น้องเลยสบายดีเด้อป่าลุงเนาะสบายดี FC เบอร์สกุสุคนเนาะเพราะว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องแม่น้องอานนท์เด้อป่าลุงเลยจนบ่เห็นทางเลยเนาะปล่อยเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้สมเราบ่อยากมาเมื่อเช้านี่เราบ่อยากขี่รถมานุ่นบ่อยากไปนุ่นยันคนน้อยเราอยู่โรงเรียนนะเรามาแล้วบัดมันบัดช่วง8 โมงบัดฝนห้วยได้เนาะมาเซโดยช่วง8 โมงบัดฝนห้วยบัดก็เลยว่าหน้าสิเศร้าเลยสินะก็เลยพากันมาส่งเพิ่นมาแล้วบัดว่าเฮงไปหน้าบัดนี้เฮงดีโดอยู่เซนูพี่น้องเลยเนาะอยู่เซนูเพราะว่าเมื่อแต่ว่าเบิ่งทั้งว่านี่ทั่วที่ตัวแดนนะข่อยเบิ่งว่าข่อยว่าเลยป้าจะโครงการเห็ดหลังคาเห็ดอันทาเฮาสิบ่เลื่อนบ่พยายามได้ได้บ่โอ้ยพังเบิ่งผ้าเบิ่งผลเด้อพี่น้องเอ้ยบาทเนาะพอดีว่าสภาพที่โอ้เจ้าอีมากง่ายพอดีพอดีบวกกันกับสร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วเวียกเพิ่นนำเลยเนาะหาเรื่องให้ตัวเองแล้วน้ำท่วมแล้วจ้ะสิเป็นคือเฮือนเบาจันนะเนาะอ๋อจันเนาะมีพลานอันนั้นหลังคาน่ะมั่งหลังคาแล้วน่ะเนาะคือเท่าแบบมีพลานมันก็เป็นอย่างมันเปียกคือนะมันเปียกแม่นปักพื้นปักไฟได้ว่าเนาะบ่ได้ต้องเบิ่งอันน่ะฝนฟ้าอากาศก่อนเนาะจังลงมือเข้าสู่ฤดูฝนเด้อบ้านนี่ป้าดูเลยเนาะบ้านเฮาก็คือเป็นเดือน6ลาวเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะแต่ว่าเป็นเดือน4สากลอยู่แต่ว่าก็เป็นเดือน6ลาวเนาะเดือน6จะมันจะค่ำบ่นี่บ้านเฮาเบาตามเดือน6แล้วก็เบาค่ำเบาแฮมได้พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเนาะบ้านค่ำจะค่ำเป็ดแล้วจักบ่เป็ดค่ำแล้วจักโมเมนต์7กับเป็ดค่ำนี่แหละเป็ดค่ำอันนี้บ่เป็นวันศีลพอดีเมื่อเลยบ่โมเวะเบิ่งเลยบ่โอ้ยเป็นยังเราไปดูเย็นเนาะโอเคแล้ววันแรกมื้อจังมาหาเบาที่ยิ่งเจอว่าเพิ่นก็ได้อันนี้แล้วรถใหญ่มาหาเอาคือเราแหละมาเมื่อเช้านี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยอัดหูดังมาก็ย้อนว่าเพิ่นห้วยได้เมื่อเช้านี่ฮะ
เพิ่นก็ห้วยอยู่เมื่อเช้าบง8 โมงก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ตกอีกนะก็เลยพากันพาเพิ่นมาแต่ต่อไปก็ เปลี่ยนได้จังเลย เปียกก็ค่าอยู่ดอกมันบ่มีแนวอันนั้นมันบ่ได้มีแนวแบบว่าสดแบบว่าเปียกเละนะ ขนมเลยอยากขนมนี่แต่ขนมเรื่องของอะไรห่อไว้ ขนมตัวใดขนมไข่เห็นบ่ ไข่ไหนๆ โอ้บ่เป็นหยังมันมีอันนั่นอยู่มันมีศพมันอยู่ โอ้มีโชว์ด้วยปกติคงสื่อเนาะตอนพวกนี้ตัวเสร็จมาเขาไว้นายุเสร็จแต่มันจะสู้นะ เออใครยุ่งเนี่ยยันจะเสร็จนะมาเสร็จเมื่อ เฮ้ย เสร็จเพอมาเสร็จเมื่อคุยเต็มกระสอบเพลงเนาะจัดงานเลี้ยงเลย โอ้ยคุณอาพี่น้องเลยคือต่อไปก็โยสิได้มาส่งอนนท์กับถึงจังหวะแบบว่าฝนตกก็สิได้ซื้อเสื้อกันฝนไปได้ปะเนาะป้าตรงเฮงดีดอเลยปลาดู เย็ นะ นคือเก่าอยู่ไหนเนาะ ไอเย็นคือเก่า นี่ก็ ปี ยืด นี้ ได้ ก็ ผู้ใดยืดได้ยืดได้ยืดได้ เพิ่นสิปิดเพิ่นสิปิดเทอมอยู่ แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบว่าอยากให้ลูกเรียนต่อก็เรียนต่อเลยจังซี่นะ โอ้ยมาใส่คุก ผู้ใดอยากให้ลูกหยุดก็หยุดจังซี่นะพี่น้องให้โรงเรียนอนนท์น่ะเนาะ ผู้ชายก็ไม่ได้ยืดไหนเลย บ่ได้หยุดแม่น ผู้ชาย หยุดแต่ปีแรกเนี่ยเพิ่นยังน้อยอยู่ก็เลยว่าอ้าวแต่หยุดช้านะ ตลอดเรียนต่อตลอดย่างฝนเลย ยามผลก็เย็นเลย2 เดือนเองเย็นถามโมอ่ะ โทรศัพท์มันถามบ่ได้ สิบ่มีจังหวะแบบนั้นเลยเนาะแต่หยุดแล้วนาช่วงสงกรานต์กี่นี่ก็ยังดิ่นโทรศัพท์ในตู้ค่ะ มือว่า ห้องบ่อยากยาเลยมันจักสิห้ามได้พี่น้องมันก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ดีอะเนาะแต่ว่า หากจักสิแบบใดอะนะเด็กน้อยกับโทรศัพท์ เขา อะ เรียนว่ามีเวลาเลยเป็นเวลา มี มี เวลาเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ฮู้นะว่าฮอดเวลาไปโรงเรียนก็ไปสินะพี่น้อง เวลาอยากยา ฮอดเวลายาแล้วก็ยาสินะ เปิดแนวที่วันเสาร์ที่จะสองมือนึงนะ ก็ให้ไปคือเก่าหั้นแหล้วช่วงยามฝนก็ได้ มาส่งเอาเมื่อใดตกแห้งอีดีรอกับบ่มาแต่ว่ามื้อเช้านี่บัดคิดว่าเพิ่นสิบ่แห้งปานนี้เช้าว้าเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ยอู้ให้เบิ่งน้ำมาเห็นว่าเป็นกล้องหน้าปาโถรุ่นบ้านกล้าไล่ได้เนาะตกรอบนี่สิได้กินอยู่ดอกกระเจียววันนี้มาเซนนี่ แล้วหวังหมอว่าเขาบอกเลย ตัวบ้านเฮายังบ่ออกเลยโอ้ยผู้ที่โทคอยได้อบ่เซนได้บ่เห็นทางเลยพอดีไปเอาอันว่านั่นใส่ในมือคืนนี่ก็แห้งเลย เอายังใส่ น้ำยาเราใส่กระตุกกระดุดแล้วแล้วกระตุกมันจะปิวแล้วมันเป็นก้อนไปได้เลย โอ้ พิษเป็นไรอ่ะนะ จังสั้นบ่ได้ทดลองเลยว่าน้ำยาดีหรือบ่ดี ลองเลยน้ำยามันคือนี่ได้มันก็ไหลไว้มันก็ไหลมันก็ได้มันก็บางทีมันทุกมั่วสินะบางทีบริเห็นได้นั่ง โอ้ยคุณน่ะน้ำแตกจ้า ไอ้เนี่ยก็บุล้มเนาะทุกแห้งนี่ชื่อพอห้องพอข้าวมาเตะห้อง โอ้บาดเสียวล่างถนนหนทางพี่น้องเอ้ยรอบนี้นะเป็นรอบแบบว่าพักหญ้าปงได้บัดเพราะว่าตกแห้งเติมน้ำไหลทางแบบซี่กะโย ตัวแต่คืนหามือนะ คือว่าสมควรอยู่เนาะ ควรเติม ผู้ใดที่ว่าบ้านเขานี่บ้านเมื่อวานนี่นะเมน แบบโหเลยนะโหแล้วคุณว่ามีเข่าโหแล้วแบบนี้ โอ้เป็นวานก่อนแล้วก็ไถทับมาขาดเลยเป็นวันนี้นะ แห้งดีๆรอมืดคุณนะพี่น้องเอ้ยมืดดำทีบเบิดแดนเลย ยังโดนได้แบบนี้แหละผมต้องบน เนี่ยมืดอยู่นี่ เพื่อมันเทียนด้วยเนาะ เข่าทางบ้านเขาสิเป็นยังไงนี่เนาะแต่ว่าก็ถือว่าตกงามอยู่ได้บ่ได้มีลมขนาดนั้นว่าเสร็จเนาะบ่มีลมบ่นั่นตกงามอยู่ธรรมดาอยู่เป็นเห็นผ้าดังผ้าเดือมมาเลยอันคือเห็นพายุพายิมาแล้วโอ้ยเห็นข่าวนะพี่น้องมันทำใจไว้ก่อนนะว่าฝนที่ตกบัดพอตกอีดีรอแล้วกะ
ธรรมดาอยู่ นาทีรถเราจะโค้งโค้งโคบวะโอ้ที่เถอะ ถ้าผมได้จ่าแล้วเว้นหุ้น เราเห็นหงแน่ คือว่ากันแล้ว เราเห็นหงบางเทื่อกระจกคนน่ะสิบ่คือเฮาได้บ่เดี๋ยวนี้ ได้จ่าน้องเจอเขาแยกคนเวทรถแล้วนะ แม่นอยู่ยันรถมาข้างหน้าบ่เห็นเนาะเราก็เลยใต้ตา ทางว่าเอาต่างกันได้บ่เอาเมื่อผมคนที่กับเรื่องปกติก็ได้จบมาล่างไปเลย มาแถวนี้คืออยากห้วย โตขึ้นเห็นมาเลยอย่าห่วยดิพูดมันแห้งกว่า ๆเห็นบ่แถวตลาดเซนูน่ะอยากมานคูบาทเด้ เดี๋ยวบอกว่าเช้านี่นะ เวลาฝนตกยามไหลสิตกคุณก่อน นี่เนี่ยบนโต๊ะแต่ว่าบนโต๊ะมองอันเลยวงวงเวียนหัน น่ะเข้ามา มอง ที่ มัน นี่ แห้งอยู่ไหนมันห่วยอะไรนี่นะ อย่ามันตกก่อนบ่ แต่มันแห้งอยู่บ่ เข้าทางบ้านโคกและบ้านมาดูเอ้ย โกงทางได้ป่ะ ทางและบ้านหากอยากแจ้งอยู่เนาะแถวนั้นเนาะแจ้งน้อย ล้างไหลไปเล่นบ่ กำลังไหลไปแถวนั้นอยากแจ้งอยู่แถวหน้าดงนะ คือย่ำให้ย่ำหน้าหรือเปล่า แต่ว่าน้ำมันทางบ่ได้ใส่กับอันนั้นได้บ่เสร็จเด้มันก็ยังบ่ได้อิ่มเลยนะไหหน้าน่ะยังบ่ได้นั่นจักดิหากระตกรอบแรกเนาะป้าดุงเอ้ย ทำไมพวกเขาเป็น มันหมื่นบ่ ผมไม่ใช่รถบ้านเขาไม่ได้รู้ไม่พูด ข่อยว่าอยู่ตลาดเซนูน่ะมานพุน เฮงดีเลย ตกบัดใดน่ะตกแต่แถวนั้นเห็นบ่แถวนี้มันธรรมดาเห็นบ่น่ะไหหน้าไหนี่ก็ยังมาในนั้นบ่ตั้งตกธรรมดานี่ตั้งบ่แฮง น้ำกลางเลยเด็ก เด้กำลังเริ่มมาว่าไหลก้นมาอยู่ มันบนเสมอเนาะตัวเฮงบนเสมอเลย เชิดลุงเบิ่งบรรยากาศฝนตกอันหัวปีเนาะไหหน้าเราคักเด้เราเฮ็ดใหม่ ขอวานจะเริ่มเป็นต้นไทย ว่านแล้วก็พอดีมิดเข่าจมลงไปเลยเนาะให้หน้าเราเปล่งไหมค่ะมันกำลังไหลไปแถวหน้าครับผมแถวหน้าสิตกบ่แห้งไปได้แต่ยังนั่นอยู่ยังใสๆเยอะเอาเบิดจับอ้าวเบิดผลมาขาดอยู่นี่มาขาดอยู่ทางเข้าบ้านโคกบ้านลุงมาขาดบาทเดียวโอ้ยเนาะ มันกำลังไหลไป ตกพุ่นเนาะแถวทางไงพุ่นตกแต่ทางไง มาหนนี่แสดงว่าน้ำมันไหลมานี่เป็นน้ำฝนตกอยู่พุ่น น้ำอยู่พุ่นไหลมาพี่นี่นะน้ำทางนี่นะเนาะเอ้ยพอดีอันนั้นนี่นะฝนตกแต่เช้าพุ่นนี่นะอยู่บ้านเฮานะอันเมือกอันนี้นะแห้งดีโลเดี๋ยวเฮียนน่ะนนพี่น้องเอ้ยเขาบ่ายออกมาตลาดกินนี่เนาะโอ้ระวังเด้อว่าเสียเด้อมันพลาดได้แถวนี้ อาจจะว่าเรากันลานนั่นได้นี่นะ ด้านหมื่นบ่คือได้จอดคนละข้างเนาะบัด เราดีรถเนาะ เราดีรถ เราเป็นพระเสกันไปเลย เดี๋ยวค่อยๆเอาเราคือเดินไว้ได้ไว้หลายแล้วพ่อใหญ่เอ้ยค่อยไปได้มันอยากหมื่นได้แถวนี้ มือมาหากันเลย โอ้อยู่นี่มันเป็นดินหมื่นนะโมเมนต์อยู่นี่บ่เมียบ่เวียดลมอ่ะ เจอที่คนลบเราจากไหนนะประตูเลยประตูพรม ประตูพรมเราล่มน่ะเห็น3คนนี่สงสัยสิพากันงัดกันขึ้นนี่ พากันจอดงัดกันขึ้นนี่น่ะ มีแต่ผู้เฒ่าคือกันจัง มีแต่ผู้เฒ่าคือกัน เจอ สรุปแล้วแม่นผู้ใดละล่มบาดนี่บ่อันนี้น่ะเพิ่นพากันลงรถแล้วก็ย่างสุกเอาแล้วว่าสิเอ้ยนี่เพิ่นบ่ได้ล่มน่ะ มาถ่ายเป็นไงไปวิทย์ก่อน แล้ววันนี้ เพราะหมูนี่มันรึกแต่ใดมาได้นี่นะแล้วยางแล้วเยอะแล้วยางเอาน่ะ เราย่างเอาแบบว่า ย่างตัวนี้เนี่ยหมูแรงอ่ะคอยว่า เนาะโอ้ยน่ะหมื่นได้บาท ตู่เอ้ย ได้ละบาทค่อยไปได้เดียวพระราชไปถึ เดี๋ ง ยว แล้ว ให้พระเลยได้ดิ พระราชไปซอยก้นแล้วเราบ่เฮงเอา แม่นดีไปถ่ายได้ไปก่อนถ่ายได้ลูกวิทย์วิทย์ก่อน ใช่ไปตู้โยกไปรถตั้งเฮาก็เลี้ยวบ่ได้กันมันพระราชโยกไปหมื่นหมื่นตีนมันปัดได้ตู้มันปัดได้ ห่าน มันเดี่ยวว่าได้เลยทางนี้กะ เอาบาทเห็นได้ละบาท
มันสิลง ของให้ถอยก่อนถอย ถอยก็สิถอยบ่ได้นะ มันตรงคือเราเพราะมันออกจากเข้มทางเนี่ยมันเกิดคนละเรื่องเลยนี่เนี่ย เอาผลศาสตร์เข้ามาพี่น้องเลย มันปัดใส่เราอะไร บ่ได้ได้เฮาอันดาเฮาโค้งไปกินนี่บ่ได้เนาะอันนี้เราย่างไปพุ่นบัดนี้มันชุกไปบ่ได้เด้อนี่เนาะ ปัดอะไรมันปัดอะไรถ่ายมันอยากปัดพี่น้องอยู่นี่มื่นเนาะมันเป็นขี้ดินมื่นเนาะต้องคอยไปทางลำบากเด้อพี่น้องเลยเนาะ ถ่ายบ้านนะดี ถ้าว่ามาพร้อมมีผลแห้งๆคือกินนี่กะมันก็สิบ่มื่นได้ แม่มันตกนั่นเลยใครอยู่ไหนมันตกไปสิโอ้ยนี่น่ะคือซ่อนหลายแท้นะ อ้าวคือขี่กันนะวันนี้รถไทยกะ รถไทยขี่รถไทยโอ้มาเสร็จคือมื่นแท้สะบัดนะไปบ่ได้เลยไปสิครับไปแล้ว โอ้หน่อยมึงนี่ใช้ระบบยัง ระบบกัดมื่นบ่ โอ้มีระบบกันเลย เห็นว่ามีระบบกัดมื่น มันยังดีนะมองแล้วตู้โตดอยู่เนาะเธอหน่อยกี่รถจักรมาก็ยันไม่ได้หรอกมาเองยันได้สุกเอาพลาดเลยพลาดนี่เบิร์เวลาอะไรแล้วว่ามันก็สิตัวถ้าเบิร์จะว่ามันเดี๋ยววันนี้เพี่มันยังนั่นอยู่เอาได้ไอ้ปุ๊บถ้ามาบางเธอถ้าว่ามันแดดเลยกะมังยุเพื่อหอบแรงน่ะมันบริเลนได้วันนี้นะบริเลนแล้วแต่ที่ยังไม่มีเลนแล้ววิดแถวนี้กับวิดดอกบัดเนาะมองทางมือมีจุดเดียวเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ยมองกันทางมือนั้นจุดนั้นเฮาเห็นประตูกินนี่แหละอยากมือเนี่ยเราจะเข้ามาในบ้านพะจ๊ะเรามุ่งหน้ามาพี่เนาะเราออกมาแต่หน้าแล้วมันไปเที่ยวฮักลบแล้วนะเว้ยไปทางไหนได้กี่ลงคลองเลยเนาะเราบ่ถอยคืนกินนี่นะมันอยากพลาดไปได้เลยสุกไปเลยตู้เจ้าสุกไปเลยสุกไปบ่ได้คือก่อนแล้วว่ามื่นเนาะ เราคอยยุ่มมาอยู่โอ้ยเราลำบากลำบนทางก็ได้ประดูเลยหัวใหม่บ่ทีหัวใหม่นี่เนาะทีคนไม้นี่เนี่ยเราเสียรักหัวใหม่เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นนั่นเลยซื้อแล้วเพิ่นเฮ็ดอันนั้นใหม่ถ้าเพิ่นเล่นว่าอีโดเนาะจวดแท้เพิ่นสิไปพ่ออยู่ร้านนั่นแหละเพิ่นสิไปเพิ่นสิไปพ่ออยู่บางร้านนั่นแหละสิไว้บ่ได้ไว้บ่ได้ก็สุดท้ายเจ้าพลาดเปิดเก็บทางกูแล้วมันสิขึ้นได้แบบมันลงได้น่ะมุนลุยๆอยู่ด้านเนี้ยถ้าได้ขึ้นง่ายๆได้ถ้าได้ไปเอารถมันดึงมายิงเอาบ่ได้ติบ่ได้ขึ้นง่ายๆได้มุนด้วยอยู่หั่นแล้วเมื่อยคือหยังโอ้ยให้ปล่อยบ่ได้สุดท้ายบ่ได้อะไรนะตัดขาดมาแล้วมาหอดเฮือนเด้อบาดนี่ปลาดูไว้เนาะเข้ามาหอดบ้านโคกกับคนบ่ได้ตกแห้งปานใดปลาดูเลยติดโคกบาดนี่พี่น้องเอ้ยน้ำเต็มให้หน้าบาดนี่บูเปิ้นเวิ้นเนาะให้หน้าแล้วกูจักได้ว่าไหนค่อยให้หน้าเปล่งไว้แล้วตินี่รู้ที่เก่าเอาปลาลุงเอ้ยตัดผ้ามาอีกบาทนี่ผ้ากันกลับออกมาอีกได้ปลาลุงเอ้ยเนาะว่านเจ๊กดไม่ใช่ผู้บ้านบอกกินนี่นะเราก็คือว่ามันสิบ่ตกแล้วล่ะก็อะไรมาสำรวจทางหาสำรวจทางก่อนเหรอมองไหนลูกมองไหนโกนเนาะสำรวจเองวะน้ำให้หน้าใหญ่เรามาอุ้ยยังไงนี่เดี๋ยวดูผ้าเหลือบเจ๊แล้วเจ้าพี่น้องเลยพวกทางเราก็แซ่เลยเนาะแซ่น้ำเลยตอนเข้าไปนั่นว่าแต่ยัง
ท่านได้มีน้ำตอนเท่าเข้าไปนะพุ่นท่านได้ตกในวันนี้นะกลับออกมาน้ำเต็มให้เต็มคันพี่น้องเอ้ยไปเนาะไปฮับมันอันนู้นก่อนพี่น้องเอ้ยครับเมื่อกี้นี่กระทั่งสาวบุญเพิ่นโทรมาให้เอาน้องนำเนี่ยน้องน้ำชามานำเลยพี่น้องเอ้ยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับอันนู้นเนาะเพราะว่าเราหากระกับเขามากี้นี่เราอะใช่โอเคเลยแล้วมาให้เลยไปนี่มีหลายเจ้าพี่น้องเอ้ยแห้งพะโยกเขารอบนี่แห้งนี่เนาะรอบเลยไปวันนี้พบพ่อกันอยู่ห้องเฮียนพี่น้องเอ้ยเนาะสมมนุษย์เราอยากไปแต่แรกนั่นแหละหัวคือว่าสิเช้าเนาะแต่เก่ามันตกแต่เช้าเลยก็เช้าสินะเนาะบ่อยากไปจังว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ว่าบ่อยากฝึกลูกหยุดปานใดนะย้อนเพิ่นยามสินะตกมาไหนดูอยากไปอีกก็ได้ว่าพามาไปอีกสินะก็มื้อนี้มันตรงกับวันศุกร์แน่เพิ่นก็เลยบ่อยากไปหลายปานใดเรามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งขโมกของหมอกดูนะลงก่อนเนาะลงน้ำกันนั่นแหละไปลงก่อนเจ้าเลยตามเลยโดยกำลังยาวไกลกันบอกอยู่บ้านเดียวกันทางเดียวกันโอ้น้ำผ่านทางเห็นเอาโดยไม่เลยน้ำซ้ายนะเดินไปไม่พอหาอันนั้นนั่นอยู่เมื่อแม่จะบอกว่าเมื่อน้ำลาวโดยอันผู้ใดก็กินนี่ซื้อเนี่ยอะไรก็มีนาเมนบอกคอยนึกว่าน้องน้ำซาอะไรกินนี่ผู้นั่นบอกคือบอกผู้จักระบาดนี่บ่เมนก็นึกว่าน้องน้ำซากินนี่บ่เมนลูกอันนึกว่าน้องน้ำซากินนี่ค่ะแล้วเนาะไปลูกไปมาขึ้นตามหลังเอ้ยลูกไปเอานี่พ่อลูกตะกร้าพ่อมาป้าพ่อเปียกแล้วนึกว่าอันดาวาสิผักอันดุกซิดเมื่อน้ำกี่ว่าน้องน้ำซาเมนแล้วตัวว่าแล้วมาเอามาออกมาโบเมนเราซื้อเนื้อใดก็อันพูนั่นน่ะล่ะแม่น้ำกินแมนมีนาเราซื้อมีนาหรือเราใช่จ้ะจะคนละบ้านอยู่คนละบ้านแมนหัวใจเพื่อนเนาะหัวใจบ้านเพื่อนเนาะบอกคนละบ้านกี่ว่าบ้านเดียวกันนะเข้าใจว่าบ้านโคกสบายดีโดยน้องอมซาพี่น้องโบแมนวะจะซื้อได้ไหนเราลูกน้ำทรายน้ำทรายต้องน้ำทรายอันนี้ซื้อมาได้ไหนมาโน่นสบายดีเลยลูกสบายดีโดยนั่งไล่แล้วบ่ลูกวันนี้โอเคบ่เอาบ่ผ่านเอาบ่เพนี่ลูกอ่ะบ่เอาบ่ได้แล้วเนาะนั่งเทิงนะลูกนั่งเทิงเอาเด้อลูกเด้อเก่งแล้วบัดนี้นั่งรถไล่เลยมืดเนาะไปพี่น้องเลยนักเรียนกันยังเดือโบราณบัดนี้เพราะตกเงาดีหมดเลยเนาะตกแบบดีรอได้ตกแบบมืดเลยเนาะสู่ฤดูฝนแล้วโดยเมื่อเราตกแห้งดูล่ะตกจนน้ำระบายบ่ทันบนหัวตะพื้นเลยดูแบบน้องน้ำทรายมานำเลยเด้อเลยน้ำทรายมาสิโอเคบ่ลูกอันนู้นจะบ่ได้นั่นบ่ลูกจะนั่งได้เดี๋ยวแม่นบ่โอเคเนาะโอเคเก่งแล้วเพราะว่า6 ปีไปเด้6 ปี 6 เดือนนั่งรถได้แล้วป่านนี้นะบ่เมาแล้วเอานี่ตุ่มบ่ลูกเอาแค่ตุ่มบ่ยังบ่นาวตุ่มบ่ไว้ตุ่มมันยังบ่นาวกละ
นั่งคนละมุม เอาให้น้องนั่งน้องพึ่งนั่งได้บ่เก่าแม่นั่งน้ำตัดผ้าไม่บันนี้มาเข้ามาทางบ้านเฮาแล้วบัดนี้เนาะไอ้แฮมได้ทั้งนั้น ว้าอันนู้นมึงเนี่ยมองป่าบางสีเก่าแล้วนะเดินน้ำจนเต็มให้หน้าเพอเวอร์อยู่วันนี้เนาะบางสีเราถ่วมหมดแล้วจักนุ่นนี่บางสีเราถ่วมหมดแล้วเนี่ยห้องเงินน้องน้ำทรายสบายดี โดยไอ้ดูหอเทือนเลย กันแล้ว ใจเด้อ โดย ด้วย โอเค ก็ ยังตกอยู่เลยเนี่ย มาแล้วมาลูกชาย มาแล้วเพิ่นเฮียนข้างมือ ฮะเพิ่นให้ไปฮับได้ เพิ่นไหนไปหาเพิ่นเฮียนข้างมือนึงมื้อนี่ เพิ่นให้ฮับได้สมุนเซ็ตบอกก่อนแล้วเจ้าคือจูบูหรอกโอเคได้ยังล่ะนะ อ๋อตัว มันยุบวะมันยุบ มันเพิ่งเทนะครับมันไม่ได้เทลงพุงเลย โอ้ ไม่ต้องซาดเด้อนะ โอ้ ลูกมัน ทะลุกำแพงเลย โอเคเข้าใจอะไร มันลั่นพื้นนะเนาะอะไรกันเนาะ มันลั่นพื้น มันลั่นพื้นน่ะผลมาเลยโอกลงหัน คำบุรีเอจอจีเอ็นน้ำจัก กำนึงมาเอาถมใหม่เนาะเอาถมใหม่มันอยากอันนั้น มันเลิกถึงไรกับเพลงมอกำแพงไว้ดูจังหวะไปที่ไหนเฮ็ดยากขึ้นอย่าง แมน เฮ็ดยากเพื่อที่เขาที่เขาทางเนี่ยโอ้ มันมีหนองเนาะอยู่หันเนาะมันเลยลั่นลงหันเนาะ มอหน้ามันมีของไปได้ของเถอะกะเราต้องให้จอท้อเนาะ แมนพันธงจอ จอให้ทั้งออกข้างนี่นะ เราก็ยังบอกยังพันในหูนะเราก็ได้มันพอหูแล้วเราก็จะโชว์ใจได้แบบนี้ว่าน้ำมันมาลายคือว่าอ้าวกระปูน่ะระวังเหยียบด้วยไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ว่าเนี่ยกันเลย เลย มือนั้นได้มือก่อนนะ ปูไตวะ มือได้ อันนี้โบเปกเนาะอันนี้ฝนตกเนาะ เอามืออันนี้มันคนมันก็ห่อนเลยแล้วมันออกเนาะ ไม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเทือนไรเอาเฮากับบัดนี้น้องซื้อบ่ได้ไปเลยนะไปเลยน้องซื้อบ่ได้ไปเลยมันตกแหงดิ จังหวัดที่เศร้า ตัวบัดได้เศร้า ไอ้จังหวัดได้ดูคนเขาได้ดู คนเขาไรนี่เฮาก็หอดเทือนเฮาเด็ด คนเขาได้คนเขา จะแม่ลงไขประตูกันเด้อ ถูกก็ หอดแกมาหอดแล้วปลาดูเลยอายบัดพ่อบนโต๊ะบัดหนาวนะบาดเฮ้ยไปหาคนหน่อยก่อนเป็นยังไงเนาะเป็นว่าเพนนังได้เลยคือเช้านี้ยังกลุ่มกันไปเยอะตอนมาหรอกคือขึ้นมาได้เนาะพี่น้องเอ้ยบาดใช่พี่เอ้าทั้งบุญบ่ลูก ทั้งบุญบ่ไหนเป็นยังไงวะคนหน่อย ขี้โกงเลย มันมีขี่ตมมาแล้วก็เอานั่นเลยเด้อเอากุญแจด้วยเด้อเอาเก่งแล้วบัดเฮ้ยหนาวถาพ่อเอากุญแจมาก่อนโอเคแล้วได้เฮียนอยู่บ่ลูกได้เฮียนอยู่บ่มาอุ้มวะโอ้ยฝนยันเปื้อนไปให้นางรถมานำนะให้นางรถมานำมาจักอยู่บ่จักเลยน้ำตายอยู่บ่ เดินน้ำใจ เลยน้ำตายเคยเห็นกันอยู่ว่าอยู่โรงเรียน ชื่อเชษฐาไหม เราซื้อ ทานแม่ จะถามแม่เอาเลยน้ำตายเมื่อนำสิบ่ไปสัตว์ปลาลูกเลยทำลาไปแล้ว
วันนี้พบกันใหม่สบายดีปะลูก